สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมมิกซ์อีกครั้งใน Mix Spoil ครับวันนี้ผมจะพาคุณทะยานสู่ท้องฟ้าสีเขียวของดินแดนแห่งออสเพื่อเปิดเผยเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้เบื้องหลังตำนานของแม่มดชื่อดังกับภาพยนตร์มิวสิคัลแฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่ที่สร้างจากละครบรอดเวย์ชื่อดังอย่าง Wicked ครับผมจะเล่าเนื้อหาให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกเหตุการณ์ทุกบทเพลงที่ทรงพลังและทุกรายละเอียดสำคัญเพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดราวกับได้ดูหนังด้วยตาตัวเองเลยครับคุณเคยสงสัยไหมครับว่าก่อนที่แม่มดผู้ชั่วร้ายแห่งตะวันตกจะกลายเป็นที่หวาดกลัวของทุกคนเธอเป็นใครเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างและอะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแม่มดตัวเขียวที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่วร้ายครับวิกเก็ตจะพาเราย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวในดินแดนแห่งออสเพื่อค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานความรักความริษยาและมิตรภาพที่แตกสลายที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อความชั่วร้ายไปตลอดกาลครับเอาล่ะครับได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวของภาพยนตร์มิวสิคัลแฟนตาซีสุดอลังการอย่างวิกเก็ตกันครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในมหาวิทยาลัยชิสดินแดนแห่งออส ที่นี่เราจะได้พบกับตัวละครหลักสองคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันสุดขั้วเอลฟาบ้าหญิงสาวผู้มีผิวสีเขียวตั้งแต่กำเนิดเธอเป็นคนฉลาดมีความสามารถด้านเวทมนต์สูงและมีจิตใจที่มุ่งมั่นในความยุติธรรมแต่ด้วยสีผิวที่แตกต่างทำให้เธอถูกสังคมรังเกียจและมองว่าเป็นตัวประหลาดมาโดยตลอดเธอมีน้องสาวชื่อเนสซารอสซึ่งพิการและเอลฟาบ้าต้องคอยดูแลน้องสาวอยู่เสมอกลินดาสาวสวยผู้โดดเด่นมีเสน่ห์ชอบเป็นจุดสนใจและได้รับความนิยมจากทุกคนเธอใฝ่ฝันที่จะเป็นแม่มดที่ดีที่สุดและทำงานรับใช้ท่านออสผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนถูกจับให้เป็นรูเมทกันในมหาวิทยาลัยแรกเริ่มนั้นพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักกลินดาดูถูกและรังเกียจเอลฟาบ้าเพราะผิวสีเขียวของเธอแต่เมื่อเวลาผ่านไปจากความเกลียดชังก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นมิตรภาพที่ไม่น่าเป็นไปได้กลินดาสอนเอลฟาบ้าให้รู้จักการเข้าสังคมและการแต่งตัวในขณะที่เอลฟาบ้าก็ช่วยกลินดาในการเรียนเวทมนต์มิตรภาพของพวกเขาเบ่งบานขึ้นท่ามกลางความแตกต่างพร้อมเพลงที่ Popular ที่แสดงถึงความพยายามของกลินดาที่จะเปลี่ยนเอลฟาบ้าให้เป็นที่นิยมความสามารถด้านเวทมนต์อันโดดเด่นของเอลฟาบ้าไปเข้าตาของมาดามมอริโบอาจารย์ใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลเธอตัดสินใจพาเอลฟาบ้าและกลินดาไปยังนครมรกตEmerald City เพื่อเข้าเฝ้าท่านพ่อมดแห่งออส Wizard of Oz ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานการได้พบกับพ่อมดเป็นความฝันอันสูงสุดของเอลฟาบ้าเธอเชื่อว่าพ่อมดจะช่วยให้เธอใช้พลังเวทมนต์เพื่อทำความดีและแก้ไขความไม่ยุติธรรมในดินแดนออสได้แต่เมื่อได้เข้าเฝ้าพ่อมดกลับไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดเขามีท่าทีประหลาดและดูเหมือนจะไม่มีพลังเวทมนต์จริงๆเอลฟาบ้าเริ่มสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของพ่อมดและในระหว่างนั้นเธอก็ได้ค้นพบความจริงอันน่าสะพรึงไกลว่าพ่อมดแห่งออสกำลังใช้เวทมนต์ที่ทำให้สัตว์ในออสสูญเสียความสามารถในการพูดซึ่งเป็นสิ่งที่เอลฟาบ้าไม่อาจยอมรับได้เพลงที่ Defying Gravity ที่เอลฟาบ้าตัดสินใจยืนหยัดต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมและโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังจากที่เอลฟาบ้าได้รู้ความจริงเธอตัดสินใจที่จะต่อต้านพ่อมดแห่งออสและต่อสู้เพื่อสิทธิของสัตว์ต่างๆที่ถูกกดขี่เธอถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นแม่มดผู้ชั่วร้ายทันทีกลินดาเลือกที่จะอยู่ข้างพ่อมดและพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองไว้เธอได้รับตำแหน่งแม่มดผู้แสนดีอย่างทิศเหนือแม่มดผู้แสนดีอย่างทิศเหนือกลินดา The Good Witch of the North ในขณะที่เอลฟาบ้ากลายเป็นแม่มดผู้ชั่วร้ายแห่งตะวันตก The Wicked Witch of the West อย่างที่เรารู้จักกันในตำนานมิตรภาพของทั้งสองถูกทดสอบอย่างหนักเอลฟาบ้าต้องหลบหนีและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในขณะที่กลินดาพยายามทำตามบทบาทของแม่มดผู้แสนดีแต่ลึกๆแล้วเธอยังคงห่วงใยเอลฟาบ้าและมีความรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองในช่วงนี้ของเรื่องเอลฟาบ้าได้พบกับตัวละครอื่นๆที่มีความสำคัญเช่นฟิเยโรเจ้าชายรูปงามที่เคยมีความสัมพันธ์กับกลินดาแต่กลับตกหลุมรักเอลฟาบ้าและโบกชายหนุ่มที่หลงรักเนซารอสอย่างถอนตัวไม่ขึ้นและอาจเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเวทมนต์ของเอลฟาบ้าโดยไม่ตั้งใจซึ่งจะนำไปสู่การสร้างตำนานของมนุษย์ดีบุกทินแมนครับเรื่องราวของเอลฟาบ้ายังคงดำเนินต่อไปด้วยความยากลำบาก
เธอพยายามที่จะช่วยเหลือเนสซารอสน้องสาวของเธอและปกป้องสัตว์ที่ถูกกดขี่แต่ทุกการกระทำของเธอกลับถูกตีความว่าเป็นความชั่วร้ายและยิ่งทำให้เธอถูกเกลียดชังมากขึ้นนำไปสู่การสร้างตำนานของแม่มดแห่งบูรพาซึ่งเป็นน้องสาวของเธอที่โดโรธีบังเอิญฆ่าโดยไม่ตั้งใจทำให้เอลฟาบาต้องออกตามหาโดโรธีเพื่อแก้แค้นและนำไปสู่การปะทะกันครั้งสุดท้ายครับตามบทละครมิวสิคัลเอลฟาบาได้ตัดสินใจที่จะแกล้งตายด้วยน้ำเพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าเธอหายไปและฟิเยโรที่กลายเป็นหุ่นไล่กาก็ยังคงอยู่เคียงข้างเธอนั่นเองครับวิกเก็ตเป็นเรื่องราวที่เผยให้เห็นว่าความชั่วร้ายที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่แท้จริงเสมอไปแต่เป็นผลผลิตจากความเข้าใจผิดความกลัวและการตัดสินของสังคมมันคือเรื่องราวของความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อแม้จะถูกเกลียดชังและยังเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของมิตรภาพความรักและการเสียสละที่แท้จริงสำหรับผมแล้วครับวิกเก็ตไม่ได้เป็นแค่หนังแฟนตาซีที่สวยงามเท่านั้นนะครับแต่มันคือการตั้งคำถามกับสังคมและจิตใจของมนุษย์ว่าเราตัดสินคนจากภายนอกมากเกินไปไหมครับและคุณเคยมีประสบการณ์ที่ถูกตัดสินจากภายนอกหรือเคยตัดสินใครผิดไปบ้างไหมครับสำหรับวันนี้มิกสปอยต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าการสรุปภาพยนตร์วิกเก็ตแบบละเอียดยิบนี้จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไปและถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวที่อลังการและสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ